ดนตรีเป็นอะไรที่รู้สึกได้ง่ายที่สุดสำหรับผมตั้งแต่เด็กเลยนะโดยที่ผมไม่ค่อยคือเราไม่ถ้ามาคิดถึงตอนนี้ก็คือว่ามันเหมือนสิ่งที่มันซึมเข้ามา มันเลยยากไงมันที่จะอธิบายว่าเป็นรูปธรรมยังไงก็ตามของพวกเนี้ยผมต่อไปผมจะโยงเข้างานศิลปะว่าทำไมมันจะคล้ายๆกัน คือมันอยู่รอบตัวเรานึกออกไหมดนตรีก็เหมือนกันคล้ายๆกับว่าเหมือนกับเราฟังเพลงหลายแบบเราไม่ได้ฟังเพลงแบบเดียวนะเราก็เลือกแล้วในแต่ละแบบมันก็มีอะไรที่น่าสนใจของมันเอง มันก็จะมีรสชาติของมันเอง ถ้าเราไปทำแบบนี้ในรสชาตินั้นมันให้อะไรใหม่กับเรานะการเรียนรู้รสชาติใหม่ก็ได้ หรือว่าการเรียนรู้ใหม่ๆที่ต่างไปจากที่เราเคยทำอะไรที่เราอาจจะเกิดสนใจในเวลาใดเวลาหนึ่งชอบงานกราฟิกในช่วงนั้นชอบงานดีไซน์ของคนนั้นช่วงงานคือความชอบเราหลากหลาย และความชอบเราหลากหลายเราก็อยากจะแสดงออกถึงความชอบนั้นในงานลองทำสิ่งนั้นดูสิ่งที่เราชอบเราคิดว่าเราสนใจดังนั้นมันก็เกิดจากสิ่งนี้แหละเกิดจากความสนใจแต่ถึงนั้นก็นำไปสู่การทดลองทำจะเรียกว่าการขุดคุยหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าการเข้าไปสำรวจภายในว่าเรามีอะไรอยู่ เรามีข้อดีอะไรหรือว่าเราไม่ชอบอะไร อาจจะค้นหาเอาของทั้งดีและไม่ดีออกมาแล้วก็มาคัดสรรกันหรือในอีกทางหนึ่งเราก็พยายามดึงอะไรบางอย่างมาถ้าเรามีความคิดแบบนั้นหารูปทรงหาด้วยแต่บางทีมันก็จะไปเจอรูปทรงที่น่าสนใจเช่นอย่างเมื่อกี้นะอะไรเงี้ยมันก็มีอันที่อย่างที่ผมมีเส้นรอบนอกนะพออีกวันหนึ่งผมก็มาเติมตรงนี้ผมก็มาคิดอะไรออกแล้วเป็นรูปที่มันน่าจะเป็นมีความหมายอะไรบางอย่างนะทุกอย่างต่างเลยนะภาพพิมพ์ก็มีขบวนการขั้นตอนการทำงานทำแล้วต้องคาดคะเนว่าพิมพ์เพลทนี้สีนี้เข้าไปทับซ้อนกันมันจะกลายเป็นสีอะไรมันต้องมีการคาดคะเนแล้วก็ทดลองว่าเฮ้ยมันได้ไหมคือหลายๆอย่างมันก็จะมีการวางแผนในรูปแบบที่ต่างกันภาพพิมพ์เป็นงานเพนติ้งต่างกันเพราะเพนติ้งถ้าพูดไปแล้วถึงแม้จะมีการวางแผนแต่ก็น้อยกว่านะแต่มีความอิสระมากกว่าแล้วก็ตรงฉับพลันมากกว่าเหมือนกับตรงแล้วจากคิดแล้วก็ลงมือเลยแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนั้นเลยมันก็มีความอะไรอย่างเงี้ยปฏิมากรรมก็เหมือนกันก็ต้องลองถ้าไม่ได้ก็ต้องลองใหม่ลองจับอันนั้นมาเชื่อมต่อกับตัวนี้ดูอันนั้นมาวางตัวนี้ดูเอาวัสดุอื่นมาถ้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนวัสดุไหมเหมือนเพนติ้งเหมือนกันถ้าลงสีนี้มันไม่ลงตัวมันต้องเปลี่ยนสีไหมหรือใช้ผู้กันอันเล็กหรือเป็นเส้นดีเจาะกระดาษแข็งๆทำเป็นสเตนซิลนะคือเจาะแล้วก็วางไปแล้วก็เจาะเป็นรูปทรงแล้วพ่นสีลงไปคือมันมีเยอะมากเลยความเป็นไปได้เนี่ยมันมีเยอะมากพอเราทำไปมันไม่ได้อย่างในหัวความคิดมันลอยอยู่คนละอย่างกันพอทำมันเห็นจริงพอเห็นจริงเราก็ต้องแก้ปัญหาจากตัวนี้ต่อไปแต่สิ่งความคิดมันก็อาจจะเป็นโครงที่ให้เราดำเนินไปอยู่แต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้เมื่อไปถึงในระดับหนึ่งแต่ทุกอย่างมันก็จะมีเรื่องของอะไรที่เกิดแบบไม่คาดคิดที่คนเข้าใจว่าที่คนที่จะรู้จากคำนี้จากคำว่าฟลุก
การทำศิลปะเนี่ยมันก็ต้องการจะสื่อว่าตัวเองคิดอะไรอยู่หรือจะเล่าเรื่องอะไร แต่เพอเอิญผมไม่ได้เล่าเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าผมไม่มีทักษะในเรื่องแบบนี้แต่ในงานเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างบรรยากาศในบางภาพ มันก็คือเรื่องราวอันหนึงแต่ว่ามันไม่ได้บอกเป็นขั้นเป็นตอนแต่ว่าภาพนี้มันอึกระทึกจังมันมีใครทำอะไรอยู่ไม่ออกไหมฮะมันดูจากสิ่งที่กระทบเราเนี่ยแล้วไอ้พวกนี้มันจะมีตัวกระตุ้นเนี่ยเหมือนเสียงเบาเสียงดังเสียงแหลมเสียงสากแล้วมันต้องเสียงอะไรประกอบกันแล้วให้รู้สึกบรรยากาศอย่างไรบางครั้งในภาพหนึ่งอาจจะมีแค่อิเลเมนต์น้อยๆไม่มีอะไรมากมันก็ให้รู้สึกแบบหนึ่งคือภาพบางภาพอึกระทึกมากสมมตินะถ้าพูดภาพบางภาพนี่โอ้ดูสงบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นภาพบางภาพดูตื่นเต้นเร้าใจภาพบางภาพดูโอ้สดชื่นดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้ดูน้ำมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ไหลอยู่โอเคมันดูอยู่ในแผ่นระนาบจริงดูมันไม่มีชีวิตตรงนี้มันมีชีวิตแล้วมันก็รู้สึกกับพวกนี้แล้วมันก็จินตนาการต่อได้คำอธิบายมันอยู่ในอิเลเมนต์นั้นแล้วอยู่ในสีแบบนั้นอยู่ในการผสมแบบนั้นอยู่ในองค์ประกอบแบบนั้นคนดูอาจจะไม่เข้าใจเขาไม่เป็นไรนะเพราะประสบการณ์เขาเหมือนเราเด็กๆเราไปอ่านหนังสืออันนึงซึ่งเขาอ่านเขาตีความเขาเข้าใจแค่แต่เราไม่เข้าใจเพราะเราไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นอันนี้คืออันหนึ่งนะแต่ยิ่งถ้าเรายิ่งไม่มีความชอบในแบบนั้นมันยิ่งไปกันใหญ่สำหรับผมนะผมจะบอกว่าถ้าคุณมีเครื่องรับที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยนั่นแหละมันอยู่ในตัวคุณ